ร่างกายที่คุณกำลังใช้อ่านประโยคนี้อยู่ส่วนใหญ่ของมันยังไม่มีอยู่เมื่อปีที่แล้วในทุก1 วินาทีที่ผ่านไปเซลล์ในตัวคุณตายไปราว3,800,000เซลล์และร่างกายก็สร้างขึ้นมาทดแทนในจำนวนที่ใกล้เคียงกันรวมแล้ววันละประมาณ330,000 ล้านเซลล์ตัวเลขนี้มาจากงานของรอนไมโลและรอนเซนเดอร์แห่งสถาบันไวส์แมนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine เมื่อปี 2021 ผิวหนังทั้งตัวคุณผลัดใหม่ทุกไม่กี่สัปดาห์เยื่อบุลำไส้ของคุณเปลี่ยนชุดใหม่ทุก 4-5 วันเม็ดเลือดแดงมีอายุราว 4 เดือนแล้วก็ถูกทิ้งกระดูกทั้งโครงของคุณถูกรื้อและสร้างใหม่ทีละนิดจนแทบไม่เหลือเนื้อเดิมภายใน 10 ปีคุณไม่ใช่สิ่งของคุณคือกระบวนการที่กำลังสร้างตัวเองขึ้นใหม่ตลอดเวลาแล้วถ้าร่างกายคุณสร้างของใหม่ได้ทุกวันทำไมคุณถึงยังแก่ลงทุกวันคำถามนี้ฟังดูเหมือนปริศนาปรัชญาแต่มันคือคำถามที่ชีววิทยาเพิ่งเริ่มตอบได้จริงในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้เองและคำตอบที่ได้ก็เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความแก่ไปคนละทิศทางกับที่คนส่วนใหญ่คิดเพราะความแก่ไม่ได้เกิดจากการที่ชิ้นส่วนของคุณสึกหรอมันเกิดจากการที่สำเนาของคุณจำได้น้อยลงเรื่อยๆเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนักปรัชญากรีกตั้งคำถามหนึ่งที่ยังไม่มีใครตอบได้เด็ดขาดจนถึงทุกวันนี้เรื่องเล่าว่าเรือของวีรบุรุษชื่อทีซิอุสถูกเก็บรักษาไว้ที่ท่าเรือเอเธนส์ทุกครั้งที่ไม้ผุชาวเมืองก็ถอดแผ่นนั้นออกแล้วใส่แผ่นใหม่เข้าไปจนวันหนึ่งไม้ทุกแผ่นบนเรือถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วคำถามคือมันยังเป็นเรือลำเดิมอยู่หรือเปล่า 2,000 ปีต่อมาคำถามเดียวกันนี้กลับมาอยู่ในร่างกายคุณแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีเรื่องที่ต้องแก้ความเข้าใจผิดก่อนเพราะไม่ใช่ทุกส่วนของคุณที่ถูกเปลี่ยนใหม่และส่วนที่ไม่ถูกเปลี่ยนนั่นแหละคือส่วนที่สำคัญที่สุดในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 มหาอำนาจทั่วโลกทดลองระเบิดนิวเคลียร์เหนือพื้นดินอย่างต่อเนื่องการทดลองเหล่านั้นปล่อยคาร์บอน 14 ซึ่งเป็นคาร์บอนกัมมันตรังสีขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในปริมาณมหาศาลพืชดูดมันเข้าไปสัตว์กินพืชและมนุษย์กินทั้งพืชและสัตว์คาร์บอนนั้นจึงถูกฝังอยู่ใน DNA ของเซลล์ทุกเซลล์ที่เกิดใหม่ในยุคนั้นพอสนธิสัญญาห้ามทดลองนิวเคลียร์เหนือพื้นดินมีผลบังคับใช้ในปี 1963 ระดับคาร์บอน 14 ในอากาศก็เริ่มลดลงอย่างสม่ำเสมอปีต่อปีนักวิทยาศาสตร์ชาวสวีเดนชื่อโยนาส ฟรีเซนแห่งสถาบันคาโรลินสกามองเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองข้ามเขาคิดว่าถ้าปริมาณคาร์บอนกัมมันตรังสีในอากาศเปลี่ยนไปทุกปีแบบที่รู้ค่าแน่นอนแล้วเซลล์ก็ดูดคาร์บอนนั้นเข้าไปตอนที่มันเกิดก็แปลว่าเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายมนุษย์มีวันเกิดประทับตราอยู่ในตัวมันเองเขาใช้ผลพลอยได้จากสงครามเย็นมาเป็นเครื่องมือวัดอายุเซลล์ผลที่ได้ทำให้วงการชีววิทยาต้องเขียนตำราใหม่ฟริตเซนพบว่าเซลล์ในลำไส้ผิวหนังและเลือดอายุน้อยมากอย่างที่คาดไว้แต่เซลล์ประสาทในสมองส่วนเปลือกสมองของคุณกลับมีอายุเท่ากับตัวคุณเป๊ะๆมันเกิดพร้อมคุณและจะอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายไม่มีการเปลี่ยนใหม่ไม่มีอะไหล่สำรองหัวใจก็เช่นกันงานที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science เมื่อปี 2009 พบว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของคุณถูกแทนที่ในอัตราประมาณ 1% ต่อปีตอนคุณอายุ 25 และอัตรานั้นลดลงเหลือไม่ถึง0.5%เมื่อคุณอายุ 75 ตลอดชีวิต1ชีวิตหัวใจคุณเปลี่ยนเซลล์ใหม่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งหมดด้วยซ้ำเลนตาของคุณยิ่งสุดขั้วกว่านั้นโปรตีนที่อยู่ตรงใจกลางเลนตาคุณถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ตอนคุณยังอยู่ในครรภ์แม่และมันจะไม่มีวันถูกเปลี่ยนอีกเลยสิ่งที่คุณกำลังใช้มองโลกอยู่ตอนนี้เก่าแก่กว่าตัวคุณที่จำความได้เสียอีกเห็นภาพหรือยังว่าเรือของทีซิอุสในตัวคุณเป็นเรือแบบไหนมันเป็นเรือที่เปลี่ยนไม้กระดานปูพื้นได้ทุกสัปดาห์แต่กระดูกงูและหางเสือคือชิ้นเดิมตั้งแต่วันต่อเรือถึงตรงนี้คุณอาจคิดว่าอ๋องั้นความแก่ก็คือเรื่องของชิ้นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้สึกหรอไปเรื่อยๆนั่นเองแต่มันไม่ใช่แค่นั้นเพราะส่วนที่เปลี่ยนใหม่ได้ก็แก่เหมือนกันและมันแก่ในแบบที่แปลกกว่ามากย้อนกลับไปปี 1961 นักชีววิทยาชาวอเมริกันชื่อลีโอนาร์ด เฮฟลิกกำลังเลี้ยงเซลล์มนุษย์ในจานทดลองในยุคนั้นทุกคนเชื่อกันสนิทใจว่าเซลล์ที่เลี้ยงในห้องแลบเป็นอมตะถ้ามีอาหารพอมันจะแบ่งตัวไปได้ไม่รู้จบใครที่เลี้ยงแล้วเซลล์ตายถือว่าเป็นความผิดของคนเลี้ยงไม่ใช่ของเซลล์เฮฟลิกสังเกตเห็นว่าเซลล์ของเขาหยุดแบ่งตัวเสมอไม่ว่าเขาจะดูแลดีแค่ไหนมันแบ่งตัวได้ประมาณ 40-60 ครั้งแล้วก็หยุดนิ่งไม่ได้ตายแต่ไม่ยอมแบ่งตัวอีกต่อไปเขาเสนอผลนี้ต่อวงการและถูกปฏิเสธอยู่หลายปีเพราะมันขัดกับความเชื่อกระแสหลักอย่างสิ้นเชิงทุกวันนี้ปรากฏการณ์นั้นถูกเรียกว่าขีดจำกัดเฮฟลิกและมันคือเสาหลักต้นแรกของวิทยาศาสตร์ความชราแล้วเซลล์รู้ได้อย่างไรว่ามันแบ่งตัวไปกี่ครั้งแล้วมันไม่มีสมองไม่มีปฏิทินแล้วอะไรคือตัวนับคำตอบมาในอีก2 ทศวรรษถัดมาจากงานของอลิซาเบธ แบล็กเบิร์นและแคโร ไกรเดอร์ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปี 2009 ทั้งคู่ค้นพบว่าที่ปลายโครโมโซมทุกเส้นในเซลล์คุณมีลำดับ DNA ซ้ำๆที่ไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรเลยมันทำหน้าที่เหมือนปลอกพลาสติกที่หุ้มปลายเชือกรองเท้าไว้ไม่ให้ลุ่ยชื่อของมันคือเทโลเมียร์
ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวและคัดลอก DNA เครื่องคัดลอกจะคัดลอกไปจนสุดปลายไม่ได้ปลอกนั้นจึงสั้นลงนิดหนึ่งทุกครั้งสั้นลงสั้นลงจนวันหนึ่งมันสั้นเกินกว่าจะปกป้องอะไรได้อีกเซลล์ก็จะได้รับสัญญาณให้หยุดนั่นคือตัวนับของเฮฟลิกมันคือนาฬิกาทรายที่นับจำนวนการคัดลอกไม่ใช่จำนวนปีและนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคุณโดยตรงเพราะในปี 2004 Blackburn ร่วมงานกับนักจิตวิทยาชื่อเอลิซาเอเปลศึกษากลุ่มแม่ที่ต้องดูแลลูกป่วยเรื้อรังที่บ้านทุกวันเป็นเวลาหลายปีพวกเขาวัดความยาวเทโลเมียร์ในเม็ดเลือดขาวของแม่เหล่านั้นเทียบกับแม่ที่ลูกสุขภาพดีผลคือกลุ่มแม่ที่รู้สึกเครียดมากที่สุดมีเทโลเมียร์สั้นกว่าคนวัยเดียวกันในระดับที่เทียบเท่ากันแก่ขึ้นไปอีกประมาณ10 ปีจากความเครียดที่ไม่มีใครมองเห็นจากภายนอกลองคิดถึงเรื่องนี้ในวันที่คุณเครียดสะสมติดต่อกันหลายเดือนแล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันผ่านไปจริงแต่มันไม่ได้ผ่านไปเฉยๆมันทิ้งรอยไว้ในระดับที่ต้องส่องกล้องถึงจะเห็นทีนี้มาถึงส่วนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินเซลล์ที่ชนขีดจำกัดเฮฟลิกแล้วไม่ได้หายไปไหนมันอยู่ต่อเซลล์แบบนี้ถูกเรียกว่าเซลล์ชราภาพหรือที่นักวิจัยบางคนเรียกเล่นๆว่าเซลล์ซอมบี้เพราะมันไม่แบ่งตัวอีกแล้วไม่ทำหน้าที่เดิมอีกแล้วแต่ก็ไม่ยอมตายไปให้พ้นทางมันนั่งอยู่ตรงนั้นในเนื้อเยื่อของคุณและที่แย่ที่สุดคือมันไม่ได้อยู่เงียบๆมันปล่อยสารเคมีอักเสบออกมาตลอดเวลาสารเหล่านั้นแพร่ไปหาเซลล์ข้างเคียงที่ยังแข็งแรงดีและค่อยๆทำให้เซลล์ข้างเคียงเสื่อมตามไปด้วยเซลล์ซอมบี้1 เซลล์สามารถเปลี่ยนเพื่อนบ้านให้กลายเป็นซอมบี้ได้อีกตอนคุณอายุ20ระบบภูมิคุ้มกันของคุณกวาดล้างเซลล์พวกนี้ทิ้งได้เกือบหมดตอนคุณอายุ60ระบบกวาดล้างเองก็แก่ลงแล้วเซลล์ซอมบี้จึงสะสมมากขึ้นเรื่อยๆและการอักเสบระดับต่ำที่คุณไม่รู้สึกเลยก็ลุกลามอยู่ทั่วร่างกายตลอด24 ชั่วโมงนักวิจัยเรียกภาวะนี้ว่าการอักเสบแห่งวัยชราและมันคือรากร่วมของโรคหัวใจเบาหวานชนิดที่2ข้อเสื่อมและภาวะสมองเสื่อมคำถามคือถ้ากำจัดเซลล์ซอมบี้ทิ้งได้จะเกิดอะไรขึ้นทีมของยานฟานเดอร์เซนที่เมโยคลินิกทดลองเรื่องนี้กับหนูพวกเขาดัดแปลงพันธุกรรมหนูให้สามารถสั่งฆ่าเฉพาะเซลล์ชราภาพได้ตามต้องการแล้วก็กดปุ่มนั้นเป็นระยะตลอดชีวิตของหนูกลุ่มนั้นมีอายุขัยเฉลี่ยยาวขึ้นราว 25% ไตทำงานดีกว่าหัวใจแข็งแรงกว่าเดินต้อกระจกช้ากว่าและที่สำคัญที่สุดคือช่วงเวลาที่มันป่วยติดเตียงก่อนตายสั้นลงผลนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature เมื่อปี 2016 และมันจุดชนวนให้เกิดยากลุ่มใหม่ทั้งกลุ่มที่ชื่อว่ายาเซโนไลติกซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการทดลองทางคลินิกในมนุษย์แต่หยุดตรงนี้ก่อนเพราะสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปคือจุดพลิกของเรื่องทั้งหมดทั้งเทโลเมียร์ที่สั้นลงทั้งเซลล์ซอมบี้ที่สะสมทั้งหมดนั้นยังอธิบายความแก่ได้ไม่ครบเพราะมีข้อสังเกตหนึ่งที่ขัดกันเองอยู่เซลล์ในตัวคุณทุกเซลล์ตั้งแต่เซลล์ผิวหนังไปจนถึงเซลล์ประสาทล้วนมี DNA ชุดเดียวกันครบถ้วนเหมือนกันหมดรหัสพันธุกรรมในเซลล์ผิวหนังบนหลังมือคุณตอนนี้แทบไม่ต่างจากรหัสในเซลล์ตัวอ่อนของคุณเมื่อหลาย10 ปีก่อนเลยข้อมูลดิบยังอยู่ครบแล้วอะไรที่หายไปคำตอบไม่ได้อยู่ในตัวโน้ตแต่อยู่ในวิธีอ่านโน้ตลองนึกภาพนักเปียโนกับแผ่นโน้ตเพลง DNA ของคุณคือแผ่นโน้ตซึ่งพิมพ์ไว้ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงแต่เซลล์แต่ละชนิดต้องเล่นคนละท่อนกันเซลล์ตับเล่นท่อนของตับเซลล์ประสาทเล่นท่อนของสมองทั้งที่ถือโน้ตเล่มเดียวกันสิ่งที่บอกว่าเซลล์ไหนต้องเล่นท่อนไหนคือชั้นคำสั่งที่เขียนทับอยู่บน DNA อีกทีนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า epigeneticsทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวมันต้องคัดลอกทั้งโน้ตและคำสั่งกำกับการอ่านโน้ตคัดลอกได้เกือบสมบูรณ์แบบเพราะมันเป็นข้อมูลแบบดิจิทัลมีแค่4 ตัวอักษรผิดพลาดแล้วตรวจจับได้แต่คำสั่งกำกับเป็นข้อมูลแบบต่อเนื่องมันเบลอได้เลือนได้และไม่มีระบบตรวจทานที่ดีเท่าคัดลอกครั้งที่1คำสั่งยังคมชัดคัดลอกครั้งที่500คำสั่งเริ่มพร่าเซลล์ตับเริ่มเผลอเล่นโน้ตท่อนที่ไม่ใช่ของตัวเองเซลล์ผิวหนังเริ่มลืมว่าตัวเองควรทำอะไรเดวิด ซินแคลร์นักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ฮาร์วาร์ดเรียกสมมติฐานนี้ว่าทฤษฎีสารสนเทศของความชราใจความคือความแก่ไม่ใช่การที่ฮาร์ดแวร์พังแต่คือการที่ซอฟต์แวร์ค่อยๆสูญเสียข้อมูลกำกับตัวเองไปไม่ใช่แผ่นเสียงที่แตกแต่เป็นแผ่นเสียงที่มีรอยขีดข่วนสะสมจนเข็มอ่านสะดุดเพลงยังอยู่ครบทุกตัวโน้ตแต่มันเล่นออกมาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วสมมติฐานนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับเป็นข้อสรุปสุดท้ายนักวิจัยหลายคนยังถกเถียงกันหนักแต่มีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ทำให้ไม่มีใครมองข้ามมันได้ในปี 2013 สตีฟ ฮอวาร์ดนักชีวสถิติแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ลอสแองเจลิสเผยแพร่งานที่เขาวิเคราะห์รูปแบบของคำสั่งกำกับ DNA เหล่านี้ในตัวอย่างเนื้อเยื่อมนุษย์หลากหลายชนิดเขาพบว่ามีจุดจำเพาะ353จุดที่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุอย่างเป็นระบบและคาดเดาได้เมื่อเขาเอาจุดเหล่านั้นมาคำนวณเป็นสูตรมันทำนายอายุจริงของเจ้าของเนื้อเยื่อได้แม่นยำในระดับคลาดเคลื่อนราว3 ปีเศษโดยใช้ตัวอย่างจากส่วนไหนของร่างกายก็ได้เลือดผิวหนังสมองใช้สูตรเดียวกันหมด
นั่นแปลว่าความแก่ไม่ใช่แค่ความเสื่อมแบบสุ่มไร้ทิศทางมันมีรูปแบบที่แน่นอนมันเหมือนนาฬิกามากกว่าเหมือนสนิมและถ้ามันเป็นนาฬิกาคำถามต่อไปก็ตามมาเองโดยธรรมชาตินาฬิกาเรือนนี้หมุนกลับได้ไหมในปี 2006 นักวิจัยชาวญี่ปุ่นชื่อชินยะยามานากะทำสิ่งที่ก่อนหน้านั้นถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้เขาพบว่าการใส่ยีนเพียง4ตัวเข้าไปในเซลล์ผิวหนังของผู้ใหญ่สามารถทำให้เซลล์นั้นย้อนกลับไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิดแบบเดียวกับในตัวอ่อนได้เซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผิวหนังมาทั้งชีวิตลืมตัวตนเดิมทิ้งแล้วกลับไปเป็นเซลล์ที่สามารถเติบโตเป็นอะไรก็ได้อีกครั้งเขาได้รับรางวัลโนเบลจากงานชิ้นนี้ในปี 2012 สิ่งที่ยามานากะพิสูจน์คือคำสั่งกำกับที่พล่าเลือนไปนั้นไม่ได้หายไปอย่างถาวรมันถูกเขียนใหม่ได้ข้อมูลสำรองยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในเซลล์แต่การย้อนเซลล์กลับไปสุดทางแบบนั้นอันตรายมากเพราะเซลล์ที่ลืมตัวตนตัวเองสนิทก็คือนิยามหนึ่งของเซลล์มะเร็งคำถามของนักวิจัยรุ่นถัดมาจึงไม่ใช่ย้อนได้ไหมแต่เป็นย้อนแค่ครึ่งทางแล้วหยุดได้ไหมในปี 2020 ทีมของซินแคลร์ตีพิมพ์งานในวารสาร Nature ที่ทำแบบนั้นกับหนูแก่ที่ตาเสื่อมและหนูที่เส้นประสาทตาถูกทำลายพวกเขาใส่ยีนของยามานากะเพียง3ใน4ตัวเปิดใช้งานชั่วคราวแล้วปิดผลคือเซลล์ประสาทตาที่เสื่อมแล้วฟื้นตัวและการมองเห็นของหนูกลับมาดีขึ้นวัดได้จริงก่อนหน้านั้นในปี 2016 ทีมของฮวนคาร์ลอส อิสปิซัวเบลมอนเต้ที่สถาบันซอกใช้วิธีคล้ายกันกับหนูที่เป็นโรคแก่ก่อนวัยและยืดอายุขัยของมันออกไปได้ราว 30%ต้องพูดให้ชัดตรงนี้ว่านี่คือหนูไม่ใช่มนุษย์ระยะห่างระหว่าง2 อย่างนี้กว้างมากและงานวิจัยที่ได้ผลดีในหนูจำนวนมากล้มเหลวเมื่อถึงการทดลองในคนใครก็ตามที่บอกคุณว่ามียาย้อนวัยขายอยู่แล้วในตอนนี้กำลังขายของให้คุณไม่ได้กำลังบอกความจริงกับคุณแต่สิ่งที่งานเหล่านี้เปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวรคือสถานะของคำถามตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ความแก่ถูกจัดอยู่ในหมวดเดียวกับแรงโน้มถ่วงและการเวลาคือสิ่งที่มีอยู่และต้องยอมรับตอนนี้มันถูกย้ายไปอยู่ในหมวดเดียวกับโรคคือสิ่งที่มีกลไกและสิ่งที่มีกลไกก็แปลว่ามีจุดให้เข้าไปแทรกแซงทีนี้กลับมาที่ตัวคุณในวันนี้เพราะยาย้อนวัยยังไม่มีแต่นาฬิกาที่ฮอวาร์ดวัดได้นั้นมีอยู่ในตัวคุณแล้วตอนนี้และมันเดินเร็วหรือช้าไม่เท่ากันในแต่ละคนมีคนอายุ 50 ที่นาฬิกาชีวภาพอ่านได้ 42 และมีคนอายุ 50 ที่นาฬิกาอ่านได้ 60 นั่งอยู่ในห้องเดียวกันเกิดปีเดียวกันอะไรทำให้ต่างกันจากงานวิจัยที่สะสมมาถึงตอนนี้ตัวแปรที่ขยับนาฬิกาเรือนนี้ได้ชัดที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ขายในขวดการสูบบุหรี่เร่งนาฬิกาให้เดินเร็วขึ้นอย่างชัดเจนที่สุดในบรรดาปัจจัยทั้งหมดการนอนที่ถูกรบกวนเรื้อรังเร่งมันขึ้นความเครียดที่ไม่มีทางออกเป็นปีๆเร่งมันขึ้นการมีมวลกล้ามเนื้อน้อยและแทบไม่ขยับร่างกายเลยเร่งมันขึ้นและในทางกลับกันการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอการนอนที่ลึกพออาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปหนักตลอดเวลาและความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้คุณเครียดทุกวันคือสิ่งที่ในงานวิจัยหลายชิ้นสัมพันธ์กับนาฬิกาที่เดินช้าลงฟังดูน่าเบื่อฟังดูเหมือนสิ่งที่ใครก็พูดได้แต่ลองฟังมันอีกครั้งด้วยความรู้ทั้งหมดที่ผ่านมาในคลิปนี้สิ่งที่คุณทำวันนี้ไม่ได้แค่ทำให้คุณรู้สึกดีหรือไม่ดีในวันนี้มันคือคำสั่งที่กำลังถูกคัดลอกลงในเซลล์3,800,000 เซลล์ต่อวินาทีและสำเนาชุดวันนี้จะกลายเป็นต้นฉบับของสำเนาชุดพรุ่งนี้คุณไม่ได้กำลังใช้ร่างกายคุณกำลังเขียนคำสั่งให้ร่างกายรุ่นถัดไปของคุณอ่านนี่คือเหตุผลว่าทำไมคำถามตอนต้นถึงไม่ใช่ปริศนาปรัชญาอย่างที่คิดร่างกายคุณสร้างเซลล์ใหม่ได้ทุกวันจริงแต่มันสร้างจากสำเนาไม่ใช่จากต้นฉบับและทุกครั้งที่คัดลอกสำเนาจากสำเนาคำสั่งก็เลือนลงอีกนิดหนึ่งความแก่ของคุณจึงไม่ได้เกิดตอนที่เซลล์ตายมันเกิดตอนที่เซลล์เกิดใหม่แล้วจำได้ไม่หมดว่าตัวเองควรเป็นอะไรเรือของทีซีอุสในตัวคุณเปลี่ยนไม้ไปเกือบทุกแผ่นแล้วแต่ปัญหาไม่เคยอยู่ที่ไม้มันอยู่ที่แบบแปลนที่ถูกลอกต่อกันมาเรื่อยๆจนเส้นเริ่มพร่าและช่างต่อเรือรุ่นล่าสุดก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเรือลำนี้ควรมีหน้าตาอย่างไรร่างกายที่คุณกำลังใช้อ่านประโยคนี้อยู่ส่วนใหญ่ของมันยังไม่มีอยู่เมื่อปีที่แล้วและร่างกายที่คุณจะใช้ในปีหน้าตอนนี้ยังไม่ถูกสร้างขึ้นเลยมันกำลังจะถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณทำในวันนี้